คอมโบคนมหาการเลยโอ้ยนี่แม่งทาร์เก็ตไม่เลิกว่ะนกวันนี้มาทำคลิกซาวให้ดูเนาะไหนวะอันนี้ไงยบไม่มีคนเลยคอมโบนั่นแหละน่าจะดีสุดแล้วจะดูดิว่าจะมีคนหาว่าผมมาโคยไหมอ๋ออันจริงเจอกันนะครับไม่มีคนเล่นเลยอะขอตายรอบนี้เร็วค่ะผมซะแหลกด้วยอ่ะนั่นแหละครับผมเลยเย้ไม่มีคนเล่นเลยดูดินี่ไง1 รีเควสโอ้ my god สตีฟงงอ่ะสตีฟตอน1นี่ว่าสตีฟฮัลโหลวัดหรือวีมดบักอีกอะเดี๋ยวยังไม่ถนัดยังจับมองไม่ถนัดสักยูโบจับมอยังไม่ถนัดเลยเว้ยเมื่อกี้ยังนั่งท่าแบบโอ้ my gosh คอมโบสตาร์เลยนั่นแหละบอกว่าคงไม่ใช่สเต็กโง่เง่าเลยนะสเต็กโง่เง่าเลยโอ้โหสตีฟแม่งฝีมือไม่ธรรมดามันไม่โง่เง่าอย่างที่เราคิดว่ะโอ้ยากเกมยากนะไอสตีฟนี่มันก็ตามจังเลยโอ้เอาที่สบายใจเลยกูว่ามึงมาโคแล้วแหละแม่งนะตีแบบมาโคยังอายไอสตีฟมึงอย่านะสตีฟไอ้เหี้ยสตีฟโอ้ขอจัดสแต็กดีๆหน่อยเถอะนะสตีฟนะ2 ลูกเลยวะโอ้กูเกลียดมึงเหรอสตีฟกูรู้สึกเกลียดสตีฟก็วันนี้แหละนะกินชื่ออะไรวะเอาไหนอะเอากูยอมใจมึงจริงๆเกลียดมึงอะสตีฟโอเคเอาแบบเบาๆมั่งไม่ต้องจิตเตอร์
ผู้หญิงอะผู้หญิงไม่โหดพลิกเกมเฮ้ยคนไทยด้วยโอ้โหสกายใครกันโอ้ my gosh ไอ้เหี้ยสแปมโบสแปมเมอร์เหรอมาสแปมกลับไม่โกงเว้ยไหนวะมองไม่เห็นเว้ยอ่ะค้างเว้ยค้างอย่ามาสแปมแถวนี้กูเกลียดมึงเข้าใจคนเฮ้ยอ๋อสงสัยตอนที่ค้างมันตีเหรอช่างมันเถอะมาเอากันเลยบิชเดี๋ยวไงว้ายก็จะขอกาลิน่าเขาสักหน่อยกำลังขาดเพื่อนเล่นพอดีก่อนไม่อยู่ด้วยโอ้พระเจ้าเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บเวลาคว้ามามันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไปไม่ว่าสูงเท่าไรมันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไปไม่ว่ายากเย็นเท่าไรต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนทนบาปบนรถไฟแล้วกันตอนสุดท้ายฉันก็จะยอมอะไรมึงเนี่ยฮะสตีฟจะแพ้แล้วเนี่ยนะFG แล้วฟักเกมโอ้โหสตีฟใจเย็นนะสตีฟนะเอาไปเก็บน้ำมันมาเฉยเลยเดี๋ยวมันใกล้เมาส์เกินไปจับไม่ค่อยถนัดมันจ่อเมาส์แหละไอ้สตีฟงงนี่อีกแล้วนั่นเลยอ๋อไม่ใช่วะมาโลอะไรโอ้จับท่านี้ไม่ค่อยถนัดเลยผมได้ทิกใหม่จากไอ้น็อตมานะอะไรมึงเนี่ยผมก็ไปแก้บั๊กไอเลบี้แล้วโอ้ my god โหดสัตว์รัสเซียอ๋อรัสเซียใช่ไหมเนี่ยมึงเนี่ยแกปเปอร์2 ลูกไหวไหมเนี่ยอ๋อสักยูโบเดี๋ยวค้างอะไรเมื่อกี้ค้างอะไรผมไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหมแต่ที่รู้นะกูค้างแน่ขอไม่จิตเตอร์นะเพื่อที่แบบผมจะได้
นี้ด้วยโอ้ my gosh เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วเพื่อนอันตีนกแบ็กเหรอโอ้มิสเตอร์ซีโร่คิงเหนือพ่อคุมเฮียแล้วเนี่ยไหนมิสเตอร์ซีโร่เขาเลือกอะไรไอ้นี่อีกแล้วอยากได้มาโคจังเลยนี่ก็อันตีนกแบ็กอะเนี่ยดูดิอะไรวะอันตีนกแบ็กอะเฮ้ยเจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้โคตรเนียนเลยครับแม่งตอนแรกก็นึกว่าคนธรรมดาแม่งอันตีนกแบ็กYou can do team fish fight with team TEA team fight what about tap you CBS ที่เป็น CBS แล้วไงวะทำไมต้องเป็นซีเรียสกับ CBS ช่างมันโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่พาร์ทหน้าบายชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ถ้าอยากติดตามคลิปใหม่ๆก็กด subscribe นะครับบาย